เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยามเย็นละจากที่เมื่อเช้าไปลองรถมานะไปกันต่อเลยดีกว่า2018นะวิ่งได้นะเมื่อวานก็ลองใช้ดูคลิปนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปแล้ว